นี้จากโลกของพี่หนิงฮะตอนนี้ก็มาสู่โลกของพี่จอร์จบ้างแล้วนะครับจริงๆพี่จอร์จก็คือทำบริษัท Landscape Collaboration นะพี่ใช่ครับเป็นภูมิสถาปนิกครับผมก็จะเห็นว่าจริงๆการออกแบบสวนของที่นี่มันไม่ธรรมดาแล้วก็ผมเริ่มจากเนี่ยพอเดินมาตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นคลองนะพี่ครับเราได้ลมได้ธรรมชาติชัดเจนเลยตรงนี้มันเป็นส่วนของสะพานเชื่อมไปซึ่งมันเป็นสเปซที่มันพิเศษตรงที่ว่าเราไม่ได้เดินผ่านไปเฉยๆแต่มันเห็นพื้นที่สีเขียวที่มันเข้ามาแบบพูดคุยมามีปฏิสัมพันธ์กับเรามากๆเลยครับแนวคิดในการออกแบบสวนของพี่เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่าจากเลเยอร์ก่อนแล้วกันนะตอนแรกเราพูดไปเบื้องต้นแล้วของเดิมเนี่ยเขาที่จอดรถมันอยู่ติดกับบ้านซึ่งเราคิดว่าควรจะมีระยะสวนเนี่ยควรจะเป็นอะไรที่เรา appreciate ได้ทุกวันเราก็ตั้งใจที่จะดึงที่จอดรถออกไปให้ทุกคนเนี่ยเดินผ่านตรงที่มีบ่อน้ำด้านล่างนะครับแล้วก็ vertical garden แล้วก็บังคับให้เดินผ่านสวนเพื่อเข้ามาในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันก็คือสวนมันจะเป็นแซนด์วิชอยู่ตรงกลางก็เลยเป็นเลเยอร์ที่ว่าเราทำอาคารที่เลือกที่จะมีอาคารใหม่เนี่ยออกมาจากข้างหน้าเราอยากจะเก็บหน้าบ้านเดิมไว้แล้วก็ทำสะพานเชื่อมเราก็ทำให้เราได้มีโอกาสเดินบังคับมาให้ทุกคนได้เดินผ่านสวนทีนี้ด้านบนเป็นสะพานด้านล่างก็คือเป็นทางเดินระหว่างเข้าบ้านใช่ไหมแล้วก็ใช้เป็น cover walkway แก้ปัญหาเวลาที่เราจอดรถแล้วกรณีหน้าฝนตกเราก็เดินผ่านตรงนี้มาได้ครับปกติแล้วถ้าเป็นบ้านเดิมอะพี่สวนไม่มีทางเป็นแบบนี้แน่ๆถ้าเรานึกถึงภาพบ้านเก่าๆก็อาจจะเป็นสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็สวนอยู่หน้าบ้านสวนอยู่หน้าบ้านแล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่บ้างบางต้นซึ่งของเดิมมันเป็นยังไงบ้างแล้วมีต้นอะไรที่คงอยู่ก่อนมาของเดิมเนี่ยจริงๆมีต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงที่อยู่หน้าบ้านเนี่ย history คือเขาบอกเจ้าของบ้านเดิมเขาบอกคุณแม่เขาเป็นคนปลูกไว้เลยแล้วเขาห่วงมากอย่างแรกเราจะไม่ตัดต้นไม้เดิมที่คุณแม่เขาปลูกไว้เก็บต้นมะม่วงไว้แล้วก็มีต้นไทรอันนี้ไทรใบแหลมนะครับไทรใบแหลมก็อยู่ที่เดิมเราขยับที่เขานิดนึงเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะกับบ้านเราอันใหม่ครับก็เป็นต้นไม้เดิม2ต้นแล้วก็ที่บ้านหลังนี้มีกล้วยอยู่ด้วยกล้วยอยู่พันธุ์นึงคือกล้วยน้ำไทยครับเป็นกล้วยโบราณผมว่าเป็นหายากคือไม่ได้โบราณหรอกแต่มันในกรุงเทพหาน้อยได้ยากแล้วแม้กระทั่งตรงกล้วยน้ำไทยเองก็ยังไม่ค่อยมี ก็มีอยู่ที่บ้านหลังนี้เราก็เลยเก็บกล้วยไว้ครับอยู่ตรงไหนครับพี่กล้วยน้ำไทยเราเก็บไว้อยู่ข้างหลังบ้านแล้วเราไปปลูกอีกต้นนึงอยู่ข้างบนดาดฟ้าพี่มองสวนเนี่ยหรือแลนด์สเคปเนี่ยเป็นแบบอยากมองเป็นระบบนิเวศเราก็พยายามจะปลูกต้นไม้ที่ผสมผสานหาต้นที่มันมีหลายเลเยอร์นะครับมีต้นข้างบนต้นชั้นกลางต้นชั้นล่างครับผมแล้วก็ใช้ทดลองไปด้วยมันจะมีทั้งไม้ที่ชอบน้ำแฉะชุ่มน้ำหรือแม้กระทั่งจุ่มอยู่ในน้ำเลยเป็นไม้น้ำเลยแล้วก็มีไม้ที่ชอบแดดเยอะๆอยู่ข้างบนดาดฟ้าแล้วก็รดน้ำน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทดลองไปมาอย่างสนามหญ้าเนี่ยก็เป็นอันที่ชัดคือว่าเราตั้งใจทดลองเรื่องวัชพืชเลยจริงๆพวกนี้เหยียบได้หมดนะครับเราทดลองอันที่เหยียบคือลูกก็สามารถลงไปวิ่งเล่นได้แล้วก็จริงๆดินตรงนี้เป็นดินเหนียวปลูกหญ้าก็จะไม่ค่อยงามอยู่แล้วแล้วก็หญ้าจริงๆมันดูไม่ค่อยจริงๆแล้วไม่ค่อยเฟรนลี่กับระบบนิเวศเพราะมันเป็นพืชเชิงเดี่ยวเราจะปลูกทดลองที่ต้นที่มันขึ้นเองก็ใช้วิธีเอามาวางไว้แล้วดูว่าอันไหนโตเร็วอันไหนที่ไม่ชอบเราก็ค่อยๆเด็ดออกมันจะเป็นเหมือนแบบงานที่ทำไปเรื่อยๆครับตอนแรกผมก็เห็นพื้นที่นี้ผมก็มีความลังเลพี่ว่ามันเดินได้ไหมหรือว่ามันถูกออกแบบมายังไงอะไรอย่างนี้แต่ก็คือจริงๆตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของที่มันค่อยๆขึ้นมาเองค่อยๆไล่มาเองเดี๋ยวให้พี่จอร์จช่วยเล่าเอาเป็นเหมือนกับว่าถ้าสมมติคนเดินเข้ามาจากที่จอดรถเข้ามาที่ตัวบ้านอะไรกันพี่เพราะจริงๆแลนด์สเคปเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเรื่องของสวนอย่างเดียวแต่จริงๆมันไม่ใช่แค่สวนนะพี่มันเป็น experience ครับเป็นเรื่องประสบการณ์คนที่เข้ามาแล้วก็ทุกโมเมนต์ที่เราอยู่เนี่ยเรารู้สึกอะไรยังไงนะครับผมอย่างแรกเลยมันเป็นส่วนที่เป็นเรื่องของรถยนต์เราก็จะมีที่กลับรถให้เพียงพอแต่เราไม่อยากจะได้ลานที่มันร้อนเกินไปแล้วก็ทำเป็นลานหินเนี่ยที่มีช่องว่างให้ต้นไม้ขึ้นอันนี้เหมือนกันนี่เราก็เล่นกับวัชพืชให้เขาขึ้นมาเองนะครับแล้วรถยังวิ่งทับได้ถึงเวลาเราจะปาร์ตี้เรายังพอใช้พื้นที่ตรงนี้ได้นะครับตั้งโต๊ะตั้งอะไรได้คือตัวบล็อกตรงนั้นเนี่ยจะเห็นว่าค่อยๆมีระยะห่างมากขึ้นค่อยๆเกรเดียนต์ออกมาให้มันขยายขึ้นมาแล้วกลายเป็นสวนครับซึ่งจริงๆข้างล่างตรงนั้นมันมีเราทำพื้นที่รองรับไว้ได้จอดรถได้อะไรได้นะครับรับน้ำหนักได้ครับพอเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนที่ร่มก่อนเลยเพราะมันอยู่ใต้ชายคาของที่จอดรถนะครับก็จะเป็นไม้ร่มทั้งหมดเลยมีพวกกลุ่มวัสนานะครับแล้วก็พวกมอนเตล่าพวกพลูหลายอันที่ชอบร่มนะครับเป็นไม้ร่มเดินเข้ามาผ่านต้นไทร
นะครับก็จะมีส่วนที่เราอยากจะให้ตรงนี้จากตรงที่จอดรถเดินเข้าบ้านทุกวันเนี่ยเราได้เดินผ่านสวนน่ะแล้วก็อยากจะให้รู้สึกว่า feeling ที่เข้าบ้านแล้วมันเย็นแล้วมันสงบขึ้นก็เลยเอาบ่อน้ำมาไว้ตรงทางเดินแล้วก็ให้เดินช้าลงนิดนึงมี stepping stone ครับทางด้านขวาก็เนื่องจากเป็นรั้วบ้านแล้วเราก็ทำเป็น vertical garden แล้วแนวคิดในการออกแบบ vertical garden ข้างๆนี่เป็นยังไงบ้างพี่คือส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่เราจะพยายามให้มันมีความชื้นที่ผนังแล้วให้ต้นไม้เนี่ยเขาเดินของเขาเองเกาะนะครับก็คือเราจะใช้หินฟองน้ำซึ่งจะดูดซับความชื้นได้ดีเนี่ยแล้วเราก็จะเซอร์คูลเลตน้ำเนี่ยขึ้นจากข้างบนลงข้างล่างแล้วก็มีฟอกเพิ่มเข้าไปด้วยจะทำให้หินฟองน้ำเนี่ยชื้นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันเย็นใช่ไหมก็จะมีต้นไม้ที่ชอบพวกนี้ซึ่งปกติเราอาจจะไม่ค่อยเห็นตามพื้นทั่วไปก็คือพวกมอสแล้วก็เฟิร์นนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มพวกบิโกเนียแล้วก็มีฟิโลที่จะชอบเกาะเลื้อยขึ้นกำแพงพวกนี้ได้นะครับซึ่งจริงๆมันก็จะมีความหลากหลายอีกเหมือนกันนะพี่ใช่แล้วก็มีความหลากหลายอยู่ข้างหลังเลยข้างหลังนั้นด้วยข้างหลังตรงที่แฉะมากจะเป็นฟิโลรากเขาจะยาวแล้วก็จะไปเกาะได้ดีบางต้นในปลูกในน้ำได้เลยนะรากเขาลงไปถึงน้ำแล้วเขาก็โตของเขาไม่ต้องมีสารอาหารอะไรบางต้นเราก็ใส่ปุ๋ยเสริมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับพอผ่านตรงต้นไม้เนี่ยตรงบ่อน้ำเองเนี่ยเราก็เลยมีทั้งไม้น้ำที่แช่อยู่ในน้ำเลยแล้วก็ไม้ลอยน้ำนะครับอันนี้เราก็ทดลองว่าใช้ระบบกรองธรรมชาติบ่อน้ำเนี่ย2 ปีมาแล้วตั้งแต่อยู่มาเนี่ยยังไม่เคยต้องเปลี่ยนน้ำเลยนะครับไม่เคยต้องล้างน้ำเลยเราพี่มันคือทำยังไงพี่กรองธรรมชาติคือเราใช้รากต้นไม้เนี่ยกับทรายในการกรองโดยธรรมชาติคือถ้าดูในส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นน้ำตื้นแล้วมีพื้นทรายอยู่เนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมีพยายามปลูกไม้น้ำอยู่ตรงนั้นซึ่งปั๊มเนี่ยเราจะทำงานโดยการที่จะเอาน้ำเนี่ยไปฉีดอยู่ข้างใต้ตรงนี้จะมีท่อตัวหนึ่งที่กระจายน้ำออกมาแล้วน้ำก็จะดันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับจะผ่านตัวปะการังที่เราใช้ในแบบพวกบ่อปลาคาร์ฟอย่างเงี้ยวางอยู่แนวล่างก็จะมีแบคทีเรียเกิดขึ้นแล้วก็มันก็จะจับพวกออร์แกนิกแมตเตอร์ที่อยู่ในน้ำเสียออกไปพอขึ้นมาข้างบนก็จะมีทรายละเอียดนะครับมีทรายละเอียดซึ่งทรายละเอียดเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้ในนี้เลยให้รากเดินลงไปในทรายเสร็จแล้วน้ำก็จะผ่านทรายตัวนี้มันก็จะกรองอย่างแรกคือกรองพวกตะกอนออกไปอยู่ในทรายนั้นแล้วก็มีรากพืชมาจับดูดเอาพวกสารที่ปกติแล้วมันจะทำให้เกิดตะไคร่เช่นฟอสฟอรัสนะครับที่ตะไคร่จะเอามาใช้ในการเจริญเติบโตเนี่ยมันก็จะถูกดักไว้ด้วยรากของต้นไม้ครับนะทีนี้น้ำก็จะใสโอ้โหแต่ก็คือใสแบบเป็นธรรมชาติใสเลยใสตลอดครับเหมือนเวลาสมมติเราจะทำมีเครื่องกรองน้ำมันก็จะมีหลายๆชั้นใช่ไหมพี่อันนี้เหมือนกันแต่แค่ว่าพี่ฉีดน้ำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแล้วให้พวกนี้มันกรองจนมันสะอาดมันก็จะวนไปเป็นรอบแบบนี้แล้วระบบกรองธรรมชาตินี่มันทำยากไหมพี่มันมีใครเขารับทำแบบนี้ครับหรือเราทำเองก็ได้ครับคือปกตินะมีคนเคยทำอยู่แล้วมันเป็นระบบเดียวกับบ่อปลาคาร์ฟนะครับแต่ก็มีคนเคย practice อยู่แล้วก็ดูมาจากบริษัทชื่อ Aquatica เป็นไอเดียเราเคยทำงานกับเขาเราก็เลยรู้โน้ตฮาวแล้วนี่เราเอาลองมาทำตรงนี้ดูนะครับแล้วก็ส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าผมจะเห็นบริเวณตรงนี้ที่มันมีน้ำแบบว่าเลยไปด้วยนะพี่อันนี้เราตั้งใจเรียกว่าเป็นเรนการ์เด้นเป็นพื้นที่สวนฉ่ำน้ำอ่ะคือเวลามีฝนตกทั้งหมดเนี่ยเราจะรวบรวมฝนจากหลังคานะครับลงมารางน้ำไหลลงมาบ่อน้ำปัจจุบันเนี่ยมันก็รับน้ำฝนไปด้วยนะครับแล้วก็คอนเซปต์อีโคคือเราจะไม่พยายามระบายน้ำจากบ้านเราออกไปสาธารณะให้เร็วเพราะมันจะทำให้น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนทำเหมือนกันหมายความว่าในที่ตัวเองเนี่ยซึมซับน้ำได้หน่อยนึงคือตรงนี้สวนตรงนี้เรียกว่าเรนการ์เด้นก็คือว่าตั้งใจให้จากบ่อน้ำเนี่ยพอน้ำตกจนมาเยอะปุ๊บจะโอเวอร์โฟลว์ออกมาโอเวอร์โฟลว์ปุ๊บแล้วก็ไหลไปตามแลนด์สเคปตัวเนี้ยอุ้มน้ำไว้หน่อยนึงแล้วก็ทำให้ที่รอบๆเนี่ยมันชุ่มชื้นเราไม่ต้องรดน้ำเยอะเรากระจายน้ำลงไปในผิวดินให้เยอะที่สุดพยายามให้เขาซึมลงไปทีนี้ก็จะเป็นพันธุ์ไม้ที่เขาจะชอบส่วนพื้นที่แฉะเราก็จะมาปลูกลงตรงนี้บางส่วนนี่เป็นไม้ท่วมน้ำเลยอย่างพวกต้นฝาดนะครับครับแต่ก็จะมีการทำเหมือนเป็นแนวกั้นไว้ใช่ไหมพี่ว่าให้น้ำมันอยู่แค่น้ำไหลบริเวณนี้โอ้นี่ก็ดีเทลมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็มันทำให้เกิดความหลากหลายใช่เกิดความหลากหลายทีนี้ในส่วนของไอ้ vertical garden บริเวณนี้เนี่ยมันก็ตลอดแนวไปเลยแต่ก็ไม่เกือบจะถึงหลังบ้านนะพี่นะครับเกือบจะถึงหลังบ้านแล้วก็อีกฝั่งนึงของบ้านก็มีเหมือนกันไหมครับใช่อีกฝั่งนึงของบ้านเนี่ยตรงนั้นจะมืดเป็นพิเศษเราก็ทำแบบนี้เหมือนกันไม่ได้นะครับใช้ระบบ vertical garden อีกอันหนึ่งที่ใช้เฟลแต่เพราะว่าเราไม่ใช้ดินปลูกนะครับเราใช้วัสดุทดแทนที่เป็นผ้าเนี่ยแล้วเอาปุ๋ยผสมน้ำเนี่ยลดลงไปอันนี้ก็เป็นการทดลองเหมือนกันเราก็อยากจะรู้นะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมืดมากเลยเรามีระบบไฟช่วยให้เขาสังเคราะห์แสงด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ เรา ก็ จะ คือต้องติดตั้ง เปิดไฟ ไฟเพิ่ม ใช่เปิดไฟเพิ่มเขาก็จะสังเคราะห์แสงได้แล้วก็ชดเชยไอ้ความมืดตรงเนี้ยไปได้ ครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ปกติเราตามห้างสรรพสินค้าที่เราเห็นนะหรือในห้างหรือในที่เกาะอยู่กับอาคารก็จะเป็นระบบนี้อันนี้เป็นเทคโนโลยีมากกว่าแบบที่อยู่ตรงบ่อน้ำ ครับแล้วจากการที่พี่ทดลองเนี่ยมีอะไรที่เรียนรู้บ้างครับพี่ครับเรารู้จักลักษณะนิสัยต้นไม้เยอะขึ้นมากจากเดิมที่เรารู้จักหน้ารูปร่างหน้าตารู้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เรารู้ละเอียดขึ้นเยอะเลยรู้ว่าบางต้นเนี่ยชอบที่จะเลื้อยถ้าแสงน้อยหน่อยบางทีเขาเลื้อยเลยนะกลายเป็นต้นไม้เลื้อยบางทีบางต้นเนี่ยก็จะออกดอกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะรู้เยอะขึ้นซึ่งการออกแบบสวนในบ้านหลังนี้ก็แตกต่างจากเวลาออกแบบให้ลูกค้าชัดเจนเลยนะพี่ใช่ครับใช่ถ้าเราออกแบบให้ลูกค้าเนี่ยอันไหนเราไม่แน่ใจเราก็จะไม่กล้าใส่นะครับ เราก็ต้องให้เขามีชีวิตที่ดีไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนต้นไม้แต่นี่เราอยากจะสังเกตแล้วเราก็ปรับไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเราก็ไปเดินจตุจักรมีไม้ใหม่มาเราก็เอามาเพิ่มอีกครับสนามหญ้าจะเล็กลงเรื่อยๆโอเคครับจากตรงนี้เดี๋ยวจะให้พี่จอร์จพาไปดูอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนบนดาดฟ้านะพี่แล้วก็ตรงส่วนพื้นที่ตัวบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยอันนั้นมีห้องอะไรบ้างเป็นห้องอเนกประสงค์ตอนนี้เราใช้เป็นฟิตเนสกับห้องเล่นเกมอยู่โอเคครับเดี๋ยวพาเลยนะครับอันนี้ก็จะผ่านตรงต้นไม้2ต้นนี้พอดีเหมือนเป็นอุโมงค์หน่อยๆนะพี่ขึ้นมาที่สวนดาดฟ้าครับพี่จอร์จครับโอ้บรรยากาศดีฮะพืชผักสวนครัวเลยครับครับสวนครัวส่วนหนึ่งกับต้นไม้ที่เราอยากจะทดลองที่อยู่บนหลังคาและกินน้ำน้อยได้อ๋อนี่มีเก้าอี้รอเราอยู่ด้านนะอันนี้เอามาตั้งปิกนิกได้ตอนขึ้นมาทำไมถึงออกแบบเป็นบันไดขึ้นมาแบบนี้ด้วยข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ครับตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นมาใช้ข้างบนแต่เนื่องจากว่ามีส่วนหลังคาเหลือแล้วเราแก้ปัญหาว่าทำยังไงไม่ให้ข้างล่างเนี่ยร้อนก็เลยทำส่วนข้างบนเนี่ยช่วยได้เลยข้างล่างเนี่ยไม่ร้อนเลยนะแล้วเราก็จะได้มีโอกาสมีพืชผักสวนครัวด้วยเพราะว่าพอข้างล่างเราปลูกต้นไม้ใหญ่ไปเยอะเนี่ยมันจะร่มก็จะขาดที่มีแดดเยอะพืชผักสวนครัวเนี่ยต้องการแดดก็เลยทำข้างบนปลูกกะเพราโหระพานะครับมีโรสแมรี่มีทั้งไทยทั้งฝรั่งนะมีพวกทับทิมมะนาวส้มจี๊ดนะมีต้นหม่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือแล้วก็จะเป็นว่านหางจระเข้ที่เอาไว้ทำยาได้อะไรเงี้ยพอขึ้นมานี่ผมเห็นมีแมงปอบินเยอะเลยนะพี่จริงๆตั้งแต่ตอนเราเดินเข้าบ้านมาแล้วมองขึ้นมาแล้วมันสวยดีเหมือนกันอันนี้คือมันมาผสมตรงนี้เลยไหมพี่คิดว่าใช่เพราะว่าถ้าเรามองดูรอบๆเนี่ยไม่มีที่ไหนเลยนะเขาบินกันอยู่ตรงสวนเนี่ยแล้วปกติแมงปอเราจะบินอยู่ข้างล่างใช่ไหมพอเรามีสวนอยู่ข้างบนเนี่ยแมลงปอก็เหมือนเปลี่ยนเพดานบินยกขึ้นมาสูงขึ้นก็ซึ่งเขามาแบบนี้ตลอดทุกวันใช่ไหมมันจะมีฤดูกาลก็คือปลายที่ช่วงที่มีดอกไม้ถ้ามีดอกไม้ออกเนี่ยผมว่าเนี่ยเขามาดอกกะเพรากันอย่างเงี้ยเป็นหน้าแมลงปอครับอย่างการทดลองที่พี่จอร์จบอกการทำระบบนิเวศให้เกิดขึ้นจริงๆเราคงไม่สามารถทำให้มันเหมือนธรรมชาติจริงๆได้ใช่แต่มันก็เป็นการพยายามทำให้มันเกื้อกูลกันแล้วก็เห็นการเคลื่อนไหวของคือนิเวศเรามองอย่างนี้ผมส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าโอเคระบบนิเวศเราพูดเวลาพูดคนจะนึกถึงแบบป่าลุ่มน้ำชั้น A อะไรเงี้ยแต่ว่าสมมุติว่าบ่อน้ำอันนึงอ่ะมีกบอยู่มีลูกออสอยู่มีสาหร่ายอยู่มีบัวมีปลานี่คือระบบนิเวศแล้วก็คือมีการที่เกื้อกูลกันเรามองถึงเล็กๆแบบนี้มากกว่าแต่ผมว่าดีเลยนะมันอาจจะทำให้มุมมองในการออกแบบสวนของคนที่ดูเปลี่ยนไปได้เลยใช่อันนี้ก็เป็นความที่เราคิดว่าน่าจะเป็นแนวคิดที่เราพยายาม approach กันคิดว่าน่าจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะหรือคนทั่วไปก็คงยังไม่เข้าใจว่าคิดอะไรถ้าลูกค้าเราส่วนใหญ่ก็คงอยากได้ภาพที่มันเป็นวิชวลสวยงามแต่เราก็อยากได้ทั้งคู่อยากได้ทั้งสวยงามแล้วก็มันเป็นการสร้างระบบนิเวศที่ดีขึ้นครับโอเคฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวลงไปหาพี่หนิงด้านล่างกันนะครับพี่ครับอันนี้คือต้นกล้วยที่พี่บอกนี่ต้นกล้วยน้ำไทยกล้วยน้ำไทยครับ
อนนี้ก็ลงมาอยู่ด้านล่างนะครับมาเจอกับพี่หนิงอีกครั้งหนึ่งครับพร้อมจะกินข้าวแล้วแต่ว่าก ลางวัน ก่อนกินข้าวเดี๋ยวขอถามทั้งพี่จอร์แล้วก็พี่หนิงนะฮะเป็นคำถามทิ้งท้ายครับเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็ในมุมของพี่จอร์ก็ด้วยความที่พี่เป็น landscape designer ฮะก็ขอถามแล้วกันว่าไอ้งาน landscape หรือว่างานภูมิสถาปัตย์เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับคนที่อยู่ในบ้านแล้วก็อย่างการที่พี่พยายามทำการทดลองหรือว่าการออกแบบมาสุดท้ายแล้วมันส่งผลกับตัวพี่เองตัวพี่หนิงแล้วก็ลูกๆยังไงบ้างครับจริงๆแล้วงานแลนด์สเคปหรือว่าสวนหรือการ์เด้นทั่วไปเนี่ยจริงๆแล้วตอบโจทย์หลักของคนเลยคือคนอยากจะกลับไปอยู่ธรรมชาติครับการ์เด้นเนี่ยในนิยามมันคือการเอาธรรมชาติเนี่ยมาอยู่ในบ้านยังไงนะตั้งแต่สมัยโบราณนะก็คือนิยามของการ์เด้นคือเป็นแบบนั้นสวนจีนหรือสวนกรีกอะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของสวนเนี่ยคือการดึงธรรมชาติเข้ามานะไม่ว่าจะธรรมชาติรูปแบบไหนที่คนอยากจะ prefer อาจจะเป็นธรรมชาติที่เราจำลองหรือในความทรงจำหรือในวัยเด็กหรือแบบที่เราต้องการได้หมดเลยทีนี้ในบ้านหลังนี้ที่เราเอามาเนี่ยก็คือเราอยากให้พอเรามีลูกเราก็อยากให้ลูกเนี่ยใกล้ชิดธรรมชาติเอาธรรมชาติมาอยู่กับเราอยู่ในเมืองแต่เราเหมือนกับว่าเราไม่ต้องอยู่แล้วเราไม่อิ่มอะเราจะต้องคอยออกไปหาเขาใหญ่ออกไปตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้วพอเราไปอยู่ธรรมชาตินั้นเราก็จะอยู่ไม่ได้เราก็จะเห็นมันเป็นแค่ไลฟ์สไตล์หรือสินค้าแบบหนึ่งที่เราไปเหมือนเราไปห้างหรือเราไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเอาธรรมชาติมาใกล้ชิดเราเนี่ยมันจะทำให้เราปรับขึ้นนะอย่างแต่ก่อนเราไม่เคยต้องมาเดินตัดต้นไม้นะไม่เดินมาดูเราก็จะมือเปื้อนดินเราต้องมาถือกรรไกรตัดแต่งกิ่งตลอดเวลานี่คือธรรมชาติฝนตกลูกพี่ออกไปวิ่งเล่นในสวนตอนฝนตกอย่างเงี้ยนี่คือเป็นอะไรที่แบบเรียกว่าลักชัวรี่ก็ได้นะที่เราไม่ต้องออกไปหาที่ไหนเราสามารถสร้างให้อยู่ในพื้นที่ของเราได้แล้วก็บ้านเราจริงบ้านเราตั้งชื่อว่าบ้านกระรอกขาวเพราะว่าพอเราเริ่มมาอยู่เนี่ยนอกจากเราย้ายเข้ามาแล้วมีกระรอก2ตัวคู่หนึ่งสีขาวนะย้ายเข้ามาอยู่ก่อน อยู่ตามต้นไม้ต่างๆใช่ครับอันนี้ก็คือเป็นการที่เรารู้สึกว่าเราทำสำเร็จในแง่ที่ว่าเราสร้างธรรมชาติให้เด็กๆได้ครับครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมีคนที่อยากจะทำสวนในบ้านจริงๆสวนที่มันควรจะเป็นพี่พอจะบอกได้ไหมครับว่าเขาควรจะคำนึงถึงอะไรบ้างนะสวนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น preference ของแต่ละคนมากๆเลยแต่ว่าถ้ามันตอบกลับมาดีที่สุดก็คือทำให้เราอยู่สบายขึ้นถ้าดีที่สุดคือเราสวนแบบไหนก็ได้ที่คุณชอบนะแล้วคุณมีเวลาลงไปเดินทำไงก็ได้ให้สวนได้ถูกใช้คืออยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมต่อเนื่องกับกิจกรรมที่เราใช้ได้ลงไปเดินไปชาร์จประจุกับดินกับต้นไม้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วนะครับก็ทำยังไงให้ extend เราอยู่ข้างใน interior เนี่ยให้ออกไปให้ได้สมมติเราชอบอยากจะต่อกับส่วนของทานอาหารก็ต่อกับทานอาหารต่อกับ living ก็ต่อกับ living อย่างของเราเนี่ยใช้เป็นบังคับว่าเดินเข้าบ้านทุกครั้งได้ต้องผ่านแล้วก็เรื่องของสวนที่หนึ่งคือไปใช้ได้2คืออยู่แล้วสบายภาวะน่าสบายเนี่ยสำคัญ human comfort ก็คือเรื่องอุณหภูมิเรื่องลมเรื่องแดดทำไงให้เรารู้สึกว่าสบายที่จะเข้าไปใช้อันนี้ก็เป็นสำคัญส่วนที่สำคัญซึ่งอันนี้เราก็พยายามที่จะทุกงานที่เราออกแบบจะทำให้มันเกิดสิ่งนี้ได้ quality ของ space ให้คนอยากไปใช้จริงๆครับผมทีนี้มาถึงพี่หนิงบ้างนะคะก็ด้วยความที่เราเห็นถึงความพิถีพิถันความละเอียดในการออกแบบดีเทลแบบดีมากๆสุดท้ายแล้วพี่หนิงคิดว่ามันสำคัญกับการอยู่อาศัยของคนในบ้านมากน้อยแค่ไหนครับการที่เราแบบดีเทลหรือว่าการที่เราแบบใส่ใจกับทุกๆจุดเนี่ยจริงๆหนิงว่ามันสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราควรจะมีพื้นที่สำหรับทุกสิ่งอย่างที่เรามีจะเล็กหรือจะใหญ่อะเราว่าถ้ามันมีพื้นที่ให้มันอยู่เนี่ย1เวลาเราหาของมันก็หาของง่ายครับเวลาที่เราจะหยิบจับใช้สอยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายไปหมดแล้วก็สเปซสำหรับทุกอย่างเนี่ยมันสำคัญแม้กระทั่งอย่างเช่นครัวเหมือนกันเรามีแก้วใบเล็กใบใหญ่ครับเราก็ต้องแบ่งชั้นละเราไม่ชอบว่าถ้าชั้นวางมันลึกเรารู้สึกว่าเฮ้ยแก้วข้างในไม่ได้ใช้เลยอะไม่งั้นลึกกับตื้นแล้วกันเราจะได้ใช้ทั้งทุกอย่างเพราะมองเห็นละเพราะไม่งั้นถ้าลึกมองไม่เห็นหนึ่งว่ามันเป็นรายละเอียดมันก็เช่นเดียวกับพวกฮาร์ดแวร์นั่นแหละครับถ้ามือจับประตูหรือบานพับหรืออะไรก็ตามแล้วแต่เนี่ยเราออกแบบไม่ตรงกับฟังก์ชันของคนอยู่
มันก็จะผิดหรือจริงๆแล้วหนิงว่ามันจะเกิดความสิ้นเปลืองอะค่ะคุณแก๊ปอาจจะต้องจ่ายตังค์มากขึ้นแล้วพอเข้าไปอยู่แล้วก็จะมีคำถามว่ามีทำไมไม่ได้ใช้อันนั้นไม่เคยล็อกเลยอันนี้จะยังไงกับมันดีอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยเป็นรายละเอียดเล็กๆที่บางทีคนมองข้ามแต่อาจจะเป็นเรา passionate กับตรงเนี้ยเราก็เลยอยู่กับมันได้แล้วเราก็เสพมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยเป็นแบบคนก็จะมองว่าเราจุกจิกเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วหนิงว่าพอได้ทำบ้านจริงๆอะหนิงว่าคนที่เข้าไปอยู่เขาจะรู้ว่าใช่มันขาดไอ้นั่นไม่มีไอ้นี่มันกลายเป็นอยู่คนละทิศละทางอะไรเงี้ยครับถ้าสมมติว่ามันเป็นการมองผมเชื่อว่ามุมมองของบางคนที่อาจจะมองว่าจุกจิกแต่จริงๆแล้วเราอาจจะมองว่ามันถูกคิดมาแล้วโดยที่คิดมาอย่างดีจริงๆเพื่อการใช้งานเพื่อตอบโจทย์คนคนนั้นจริงๆแล้วผมเชื่อว่าคนที่สัมผัสได้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันตอบโจทย์ก็คือคนรอบตัวพี่หนิงเองนะอย่างพี่จอร์จหรือลูกๆเองก็น่าจะสัมผัสได้สุดท้ายแล้วลิ้นชักที่มันถูกออกแบบมาเฉพาะเพื่อฉันน่ะมันก็ตอบฉันได้จริงๆแล้วมันก็นำมาซึ่งความสะดวกสบายนะพี่นะใช่ค่ะหนิงว่าข้อมูลพวกนี้ถ้าเราสามารถให้กับดีไซเนอร์ได้เขาก็จะออกแบบให้คุณตรงก็ถือว่าจริงๆก็ได้ฟังแนวคิดแล้วก็มุมมองหลากหลายเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องดีมากๆที่สำคัญคือวันนี้ดีใจมากเลยครับที่มีโอกาสได้มาบ้านหลังนี้นะครับขอบคุณมากๆแล้วก็คงมีโอกาสจะได้ไปถ่ายทำคอนเทนต์อื่นๆกับทางพี่จอร์จและพี่หนิงอีกนะครับในอนาคตครับผมขอบคุณแก๊ปที่แวะมานะครับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยงอาหารได้ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทั้งพี่จอร์จแล้วก็พี่หนิงนะครับผมครับสวัสดีครับวันนี้ดีไซน์ฟันหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปดูที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับไปก่อนฮะหิวข้าวแล้วไปกินข้าวนะครับ